ใครๆก็บอกว่าเขาคือครูลิเผาหมายเลขหนึ่งของจังหวัดนราธิวาสอับดุลรอนิงไวจิอับดุลรอนิงสวยที่สุดอันดับหนึ่งเส้นนี่เล็กจะเรียบปุ๊บแล้วของเขาเลขหนึ่งก็คงไม่มีใครปฏิเสธแหละนอกจากอับดุลรอนิงโออับดุลรอนิงก็แหละครับอับดุลรอนิงเขาทำสวยกว่าเพื่อนอันดับหนึ่งเลยสวยมากไม่มีใครปราบเขาได้ย่านลิเผาเส้นยิ่งเล็กยิ่งละเอียดยิ่งสวยเช่นเดียวกับฝีมือยิ่งฝึกปรือยิ่งทุ่มเทยิ่งประณีสารมีลำใบจะเพาะถวายเท่านั้นครับเขาเก่งจริงๆเก่งมากสมเด็จทรงใบทุกใบของดุรณีเนี่ยท่านมาดูติเกมเลยไม่รู้สึกว่าเป็นลิเผาเลยเพราะว่ามันเงียบมากอ่ะนี่ท่านโปรดมากส่วนมากข้อที่ผมสารก็ส่วนมากที่ถวายให้ท่านท่านก็เอาไปใช้หมดเลยรู้สึกดีใจมากเลยครับดีใจมากท่านก็บอกว่าฝีมือของครูสวยมากประทับใจท่านมากอย่าดูรอนิงนี่สามารถที่เห็นชัดๆก็คือเปลี่ยนจากเคยตัดยางเป็นลูกจ้างเคยเลี้ยงควายจากที่ไม่มีอะไรเลยมีบ้านของตัวเองมีที่ดินของตัวเองมีสวนยางมีสวนผลไม้สวนลองกองมีรถมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์ส่งลูกเรียนหนังสือแม้วันนี้ความเป็นอยู่จะดีขึ้นกว่าเดิมแบบพลิกฝ่ามือแต่เขาไม่เคยลืมผู้ที่นำความเปลี่ยนแปลงนี้มาสู่ชีวิตชีวิตเมื่อก่อนนี้ผมยากมากนะครับใบริญญาช่วงกลางคืนตีสองตีสามพอมาทำกุญเชียร์อาชีพนี้ได้เงินพระราชทานเยอะๆผมก็ชีวิตก็ดีขึ้นที่ผมมีทุกวันนี้ก็เพราะทัพถ้าไม่มีทัพผมจะไม่มีวันนี้ครับเมื่อสายลมแห่งความเมตตาพัดผ่าเมฆหมอกแห่งความลำเค็ญผ่านพ้นไปอับดุลรอนิงอุทิศเวลาในชีวิตให้กับงานศิลปาชีพอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อยผมสอนสมาชิกหลายคนเวลาท่านเสด็จมาประทับแดนที่พระตำหนักจะทักษิณและนิเวศส่งเข้าประกวดรางวัลที่1ที่2ที่3ก็มีสมาชิกของผมนะที่ได้รางวัลเยอะที่สุดสมาชิกของเขาหลายคนลืมตาอ้าปากได้จากงานศิลปาชีพแม้ทุกวันนี้จะยังไม่มีการรับสมาชิกเพิ่มเติมแต่หากมีคนมาขอความรู้เรื่องการสานย่านลิเผาเขาก็พร้อมที่จะสอนให้บ้านของเขายังเป็นศูนย์รวมของการทำงานเกี่ยวกับย่านลิเผาสมาชิกผู้ชายเต็มใจที่ช่วยรูดเส้นหวายให้สมาชิกผู้หญิงเพราะต้องอาศัยเรี่ยวแรงในการดึงเส้นจิตติมาครูศิลปาชีพคู่ชีวิตของอับดุลรอนิงก็ยินดีต้อนรับสมาชิกที่มักมารวมกลุ่มกันสานย่านลิเผาที่บ้านจิตติมาซึ่งเคยได้รับรางวัลจากการประกวดหลายครั้งก่อนที่จะได้เป็นครูความใส่ใจความละเอียดประณีตจึงถ่ายทอดสู่สมาชิกย่านลิเผาทุกเส้นจึงเป็นตัวแทนของความตั้งใจเพียรเพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณที่พวกเขาได้รับและผมก็จะสอนอีก2ลูกศิษย์ตลอดไปผมไม่รู้จะตอบแทนท่านยังไงผมก็ให้ท่านจงสงพระเจริญ